วัสดีค่ะมาทำขนมง่ายๆกับแจ็คกันนะคะทางช่อง Easy Food บายชยาค่ะคลิปนี้แจ็คมาชวนทำเค้กชิฟฟ่อนวานิลาค่ะสูตรเค้กชิฟฟ่อนง่ายๆทานได้ไม่เบื่อนะคะเค้กชิฟฟ่อนสูตรนี้จะทานแบบใส่ไส้ใส่ครีมหรือทานเปล่าๆก็อร่อยค่ะเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะอัตราส่วนและปริมาณส่วนผสมกดดูได้ตามที่ลูกศรชี้นะคะก่อนจะไปดูวิธีทำอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะขั้นตอนแรกเรามาเตรียมพิมพ์เค้กกันก่อนค่ะวันนี้ใช้เป็นพิมพ์เค้กสี่เหลี่ยมค่ะขนาด6 คูณ 6 นิ้วสูงประมาณ2 นิ้วค่ะตัดกระดาษไขสำหรับรองอบให้สูงประมาณขอบเค้กนะคะจากนั้นก็ตัดมุมเป็นสามเหลี่ยมตามภาพค่ะต่อไปค่ะให้เราทาเนยหรือน้ำมันที่ก้นพิมพ์นะคะแล้วก็ด้านข้างด้วยค่ะจากนั้นก็วางกระดาษไขที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะเก็บมุมพับเข้าด้านข้างนะคะแบบในภาพวิดีโอเลยค่ะต่อไปเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกให้เราแยกไข่แดงและไข่ขาวก่อนค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน4 ฟองใช้เป็นไข่สดใหม่นะคะแยกไข่แดงและไข่ขาวค่ะระวังอย่าให้ไข่แดงติดไปในไข่ขาวนะคะไม่งั้นเขาจะตีขึ้นยากค่ะเราไปเริ่มทำส่วนผสมของไข่แดงกันก่อนค่ะใส่น้ำตาลทรายลงไปในไข่แดงค่ะตามด้วยเกลือน้ำมันพืชและนมสดค่ะคุณแม่ท่านใดมีนมโรงเรียนของลูกเหลืออยู่นะคะก็สามารถนำมาใช้ได้ค่ะจากนั้นค่ะให้คนส่วนผสมให้เข้ากันใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมของเหลวนะคะให้เข้ากันจากนั้นใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งพอคนเข้ากันดีแล้วต่อไปเรามาใส่ของแห้งค่ะก็จะมีแป้งเค้กและผงฟูค่ะผสมแป้งเค้กและผงฟูให้เข้ากันค่ะจากนั้นนำไปร่อนใส่ส่วนผสมของไข่แดงที่ทำไว้ค่ะร่อนแป้งและผงฟูลงไปในส่วนผสมของไข่แดงจากนั้นก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้งค่ะเสร็จแล้วก็พักส่วนผสมนี้ไว้ก่อนค่ะต่อไปเราจะไปตีไข่ขาวค่ะเตรียมน้ำตาลทรายและน้ำมะนาวให้พร้อมนะคะเปิดสปีดความเร็วปานกลางค่ะตีให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นก็ใส่น้ำมะนาวค่ะถ้าไม่มีน้ำมะนาวก็สามารถใช้น้ำส้มสายชูหรือว่าครีมออฟทาท่าได้ค่ะแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วปานกลางค่ะทยอยใส่น้ำตาลทรายที่เตรียมไว้โดยแบ่งใส่ทั้งหมด3 ครั้งค่ะแต่ละครั้งก็อาจจะให้ห่างกันประมาณ20 วินะคะหลังจากใส่น้ำตาลทรายจนครบหมดแล้วนะคะเราก็จะตีต่อด้วยความเร็วปานกลางต่อค่ะตีจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลเป็นริบบอนและตั้งยอดอ่อนประมาณนี้ค่ะจากนั้นตีต่อด้วยความเร็วต่ำ30 วิค่ะเพื่อไล่อากาศต่อไปค่ะเราก็จะนำไข่ขาวที่ได้นะคะไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ค่ะโดยเราจะทยอยใส่ไข่ขาวทั้งหมด3 ครั้งนะคะแต่ละครั้งก็จะคนตะร่อมด้วยความเบามือค่ะสามารถใช้ตะกร้อมือหรือว่าไม้พายก็ได้นะคะแล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านค่ะแต่ให้ทำด้วยความเบามือค่ะวิธีตะล่อมคนนะคะก็ให้ช้อนจากด้านล่างขึ้นมาแล้วก็ปาดเก็บด้านข้างค่ะทำด้วยความเบามือนะคะเค้กจะได้ออกมาเนียนสวยค่ะจากนั้นค่ะพอคนตะล่อมเข้ากันดีแล้วก็ให้เรานำส่วนผสมไปเทใส่ในพิมพ์ที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะเทในปริมาณ3/4ของพิมพ์เค้กนะคะสูตรนี้ก็สามารถเทได้ทั้งหมดเลยค่ะจากนั้นก็เคาะเบาๆ 2-3 ครั้งค่ะก่อนนำเข้าอบด้วยอุณหภูมิ160 องศานะคะจะใช้เป็นไฟบนล่างค่ะโดยวางไว้ชั้นล่างของเตาใช้เวลาประมาณ30 นาทีค่ะหลังจากเค้กสุกแล้วนะคะก็ให้เรานำออกจากเตาค่ะแล้วก็เคาะเบาๆ 2-3 ครั้งเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวค่ะจากนั้นก็พักไว้ให้อุ่นค่ะแล้วก็นำออกมาจากพิมพ์เค้กค่ะดึงกระดาษไขที่รองอบออกแบบนี้นะคะเพื่อระบายความร้อนค่ะแล้วก็พักไว้ให้เย็นนะคะพอเย็นแล้วนะคะเราก็จะมาตัดเค้กกันค่ะ
จักตัดขอบออกทั้ง4ด้านนะคะวันนี้จักชวนทำชิฟฟ่อนแบบไม่ใส่ไส้ใส่ครีมนะคะจักจะตัดออกเป็นชิ้นเล็กๆค่ะจะได้ทานสะดวกนะคะเนื้อเค้กมีความนุ่มแล้วก็ชุ่มฉ่ำนะคะไม่แห้งฝืดคอค่ะนุ่มละมุนมากค่ะรสชาติหวานกำลังดีนะคะไม่มีไส้ก็อร่อยค่ะใครชอบทานเค้กเปลือยๆไม่มีไส้ไม่มีครีมก็ลองทำเค้กชิฟฟ่อนสูตรนี้ดูนะคะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ